ใหญ่ทั่วไทยฝนถล่มไม่หยุดผู้คนหนีเอาชีวิตรอดตอนนี้16จังหวัดในประเทศไทยจมอยู่ใต้น้ำฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวันบ้านเรือนถนนรถยนต์จมหายไปกับกระแสน้ำรัฐบาลเร่งส่งทีมกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือแบบไม่หยุดกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนฝนยังไม่หมดง่ายๆโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคกลางระวังน้ำป่าซัดแรงและดินถล่มอย่าออกจากบ้านถ้าไม่จำเป็นความปลอดภัยมาก่อนทุกอย่าง